วัสดีค่ะข่าววันนี้กับมาดีสุรินทร์วันจันทร์ที่ 27 กรกฎาคม 2569 เวลา 9 นาฬิกานางวิลาวันแสนจันทร์สถิติจังหวัดสุรินทร์ร่วมประชุมคณะอนุกรรมการสามัญประจำจังหวัดสุรินทร์อกพ.จังหวัดสุรินทร์ครั้งที่ 2/2569 ณ ห้องประชุมรวยปราสาท ชั้น 4 ศาลากลางจังหวัดสุรินทร์โดยมีนายจำเริญแหวนเพชรผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์เป็นประธานในการประชุมครั้งนี้จากนั้นเวลา 13:30 นาทีนางวิลาวันแสนจันทร์สถิติจังหวัดสุรินทร์ร่วมพิธีเจริญพระพุทธมนต์เจริญจิตตภาวนาและกิจกรรมรวมพลังสัปปายะสู่วัดด้วยวิถี5 สBig Cleaning Day เพื่อเฉลิมพระเกียรติและถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวณอาคารสมหวังศูนย์ปฏิบัติธรรมวัดกลางบ้านละเอาะตำบลเฉนียงอำเภอเมืองสุรินทร์จังหวัดสุรินทร์โดยมีนายจำเริญแหวนเพชรผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์เป็นประธานในพิธีครั้งนี้